บังใจตอนที่13สิริโสภาดูคลิปจากโทรศัพท์ที่ถ่ายยื่นให้เป็นภาพความสัมพันธ์สิริโสภากับกายทั้งคำพูดการต่อรองจนกระทั่งสิริโสภาให้กายสัญญาว่าถ้าตนยอมกายอีกครั้งเขาจะไม่ผิดคำพูดที่จะไม่รบกวนตนอีกเมื่อกายสัญญาสิริโสภาจึงโอนอ่อนผ่อนตามความปรารถนาของกายสิริโสภาดูคลิปแล้วตกใจมากพยายามแก้ตัวขอให้ไทยฟังก่อนตนอธิบายได้ไทยเค้นหัวเราะกระชากโทรศัพท์จากมือเธอพูดอย่างเจ็บปวดคุณคงไม่ต้องพูดจนจบก็ได้มั้งเพราะคุณคงรู้ตอนจบอยู่แล้วพูดแล้วเดินจากไปอย่างเร็วสิริโสภาอึ้งงันหน้าซีดเผือกแต่พอได้สติก็วิ่งตามไปกอดไทยจากข้างหลังขณะเขาจะขึ้นรถพูดละล้ำละลักฟังสิก่อนค่ะไทยสิรักคุณสิไม่ได้รักกายไทยถามเรียบว่าถ้าอย่างนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไงสิเมามันเกิดขึ้นเพราะความเมาสิไม่ได้ตั้งใจคุณก็เลยปล่อยเลยตามเลยอย่างนั้นสิไทยเค้นหัวเราะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะหลังจากที่สิพลาดเขาก็เลยข่มขู่สิไทยก็ได้ยินแล้วนี่ถ้าสิไม่ยอมเขาก็จะบอกไทยสิเลยต้องยอมไทยแกะมือเธอออกหันมองพูดเหน็บอย่างเจ็บปวดว่ามิน่าหัวตนถึงหนักขึ้นทุกวันที่แท้เพราะมีเขางอกอยู่บนหัวนี่เองพูดแล้วขึ้นรถปิดประตูล็อกขับออกไปอย่างเร็วสิริโสภาตามไปทุบกระจกตะโกนให้คุยกันก่อนแต่ไทยตะบึงรถออกไปแล้วสิริโสภายืนหันรีหันขวางไม่รู้จะทำยังไงเจอพ่อยืนมองอยู่ที่ประตูพ่อสายหน้าพึมพำพ่อเคยเตือนแกแล้วแต่แกก็ไม่ฟังพูดแล้วเดินเข้าบ้านไปสิริโสภาสติแตกกรีดตะโกนอย่างโกรธแค้นไอ้กายไอ้ผู้ชายเฮงซวยแล้วเธอก็ไปหากายที่คอนโดทันทีพอเจอก็ตบหน้าหันกายหันกลับมองหน้านิ่งแกทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงสิริโสภาโวยวายก็เพราะผมรักคุณผมจะไม่ยอมเสียคุณไปให้ไอ้ตำรวจหน้าโง่นั้นเด็ดขาดสิริโสภาตบหน้ากายซ้ำอีกเขายังนิ่งแต่พอเธอจะตบซ้ำเขาจับมือเธอตรึงไว้กับอากาศแล้วตบกลับเต็มแรงจนเธอล้มลงสิริโสภากุมแก้มที่ถูกกายตบมองเขาตะลึงถามเสียงสั่นเนี่ยเหรอที่บอกว่ารักฉันถึงผมจะรักคุณแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะยอมให้คุณวางอำนาจข่มผมแบบนี้กายพูดหน้านิ่งเลือดเย็นสิริโสภาดิ้นทุบตีกายอย่างคลุ้มคลั่งกายจับมือเธอไว้พูดขำๆเป็นเมียจะมาเหนือผัวได้ยังไงฉันไม่ใช่เมียแกไอ้เลวคุณนี่ลืมง่ายจังนะไม่เจอกันแค่ไม่กี่วันงั้นต้องทบทวนสักหน่อยแล้วกายหัวเราะร่าสิริโสภายังตะโกนด่าทุบตีกายไม่หยุดแต่พอถูกกายปั้มอยู่ไม่นานก็เงียบไปในคืนที่เงียบเหงาไทยในภาวะที่เจ็บปวดเสียใจผิดหวังขับรถไปบนถนนที่ค่อนข้างโล่งอย่างเลื่อนลอยถึงบริเวณใต้สะพานที่เคยมากับสร้อยสนเขาขับรถเข้าไปจอดมองออกไปนึกถึงวันที่มานั่งริมน้ำกับสร้อยสนวันนั้นเขามีปัญหากับสิริโสภาและยังติดค้างคาใจกันอยู่สร้อยสนมองอย่างเป็นห่วงถามว่าเราจะเล่นกันหรือยังวันนี้ให้เขาถามก่อนไทยไม่ถามแต่บอกเศร้าๆว่าวันนี้สิริโสภาขอเลิกกับตนแล้วจึงถามว่าสมมุตินะสมมุติว่าคุณเป็นแฟนผมคุณทำผิดคุณจะง้อผมไหมสร้อยสนตอบไม่ลังเลว่าถ้าเป็นตนง้อไทยถามทำไมเพราะฉันไม่อยากเสียคนดีๆอย่างคุณไปวันนั้นไทยขอบคุณเธอที่ยังมองเห็นว่าตนเป็นคนดีและน่ารักษาไว้คิดแล้วไทยขับรถออกไปอย่างเร็วตรงไปที่บ้านสร้อยสนจอดรถและมองเข้าไปในบ้านเห็นปิดไฟมืดหมดแล้วเขาหยิบโทรศัพท์ออกมาแต่ลังเลไม่กล้าโทรออกในที่สุดไทยเอนเบาะนอนเอามือก่ายหน้าผากไม่เข้าใจตนเองว่าทำไมผมต้องคิดถึงคุณทุกครั้งที่มีปัญหาด้วยนะคุณสนซอยสนมาถึงโรงแรมพฤกษานนท์ที่ชะอำเข้าห้องพักแล้วนอนก่ายหน้าผากฟังเสียงคลื่นลมทะเลในยามดึกอดคิดถึงคืนนั้นคืนที่เธอเป็นของไทยไม่ได้ไทยทำไปเพราะความเมาไม่ได้ตั้งใจแต่เธอเต็มใจซอยสนลุกพรวดขึ้นสะบัดหน้าแรงๆเหมือนจะสลัดความคิดถึงไทยออกไปตัดสินใจเด็ดขาดที่จะตัดสายสัมพันธ์กับเขาลงมือเปลี่ยนซิมการ์ดโทรศัพท์ทันทีรุ่งขึ้นไทยไปที่ห้องเตรียมอาหารไทยของโรงแรมแต่เช้าทันเดินตรวจงานกับผู้จัดการผ่านมาเห็นไทยเดินออกจากด้านข้างของห้องเตรียมอาหารไทยเขาทักอย่างแปลกใจว่ามาทานข้าวเหรอเปล่าครับไทยตอบเหนื่อยผู้จัดการไหว้ไทยแล้วเดินแยกไปไทยจึงพูดกับทันบอกว่าตนมาหาคุณสนแต่เพิ่งรู้ว่าเธอลาออกไปแล้ว
ถามไทยว่ารู้หรือเปล่ารู้ตอบแล้วแอบสังเกตไทยก่อนพูดต่อแต่ไม่ได้บอกนายเพราะไม่ได้คิดว่าตอนนี้นายจะสนใจเรื่องอะไรมากไปกว่าเรื่องแต่งงานพี่พอรู้ไหมครับว่าคุณสนไปทำงานที่ไหนผมโทรเข้ามือถือแต่ก็ติดต่อไม่ได้ไทยถามสีหน้ากังวลอยากติดต่อสร้อยสนจริงๆทันนิ่งเมื่อคิดถึงคำขอร้องของสร้อยสนวันก่อนเดินทางไปชามเธอมาดักพบเขาและขอบคุณที่ช่วยย้ายตนไปทำงานที่ชะอำไม่เป็นไรครับแค่จะมาขอบคุณหรือมีอะไรอีกหรือเปล่าคุณคงไม่ได้มาฝากฝังเรื่องเฟื่องระดาแน่ทันถามอย่างผู้ใหญ่และผู้บริหารที่มองออกสร้อยสนยิ้มรับว่าใช่เพราะตนรู้อยู่แล้วว่าเขาจะดูแลระดาได้ดีกว่าใครๆถ้าให้ผมเดาคงเป็นเรื่องในไทยสร้อยสนมองทันอึ้งที่รู้ทันพูดต่อเรียบๆอย่างเดาได้ถูกว่าคุณคงไม่ต้องการให้ในไทยรู้ว่าคุณย้ายไปอยู่ที่สาขาชะอำใช่ไหมครับใช่ค่ะผมเข้าใจคุณนะผมรับปากจะไม่บอกในไทยแต่คุณต้องรับปากผมข้อหนึ่งว่าถ้ามีปัญหาอะไรคุณจะนึกถึงผมเป็นคนแรกค่ะขอบคุณนะคะซอยสนขอบคุณทั้งที่ดีใจและก็โล่งใจเมื่อทันยื่นมือมาจับมือเขาทันอวยพรแล้วฝากความหวังว่าขอให้สนุกกับงานใหม่นะครับทันนึกถึงที่รับปากกับซอยสนแล้วเขาบอกแทว่าตนไม่รู้ย้อนถามว่าเขามีอะไรกับคุณสนเหรอไม่มีอะไรครับแค่อยากคุยด้วยเพราะเวลาไม่สบายใจได้คุยกับคุณสนทีไรก็สบายใจทุกทีนายมีอะไรไม่สบายใจไทยไม่ทันได้พูดเลขาเข้ามารายงานทันว่ามิสเตอร์ริชาร์ดมาถึงแล้วทันบอกตนกำลังจะขึ้นไปพอดีบอกไทยว่าแล้วค่อยคุยกันแล้วเดินไปกับเลขาไทยถอนใจหันมองไปทางห้องเตรียมอาหารไทยอีกครั้งก่อนเดินไปสร้อยสนเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วโทรหาเฟื่องระดาเห็นเบอร์แปลกๆแต่ก็รับสายจึงรู้ว่าเป็นสายจากสร้อยสนถามว่าพี่สนเอาเบอร์ใครโทรมาคะเบอร์ของพี่เองจ้ะพี่เปลี่ยนเบอร์ใหม่ระดาเมมไว้ด้วยอย่าบอกใครนะเฟื่องระดาแปลกใจถามว่าทำไมพี่สนต้องเปลี่ยนเบอร์ด้วยพี่เชื่อเรื่องดวงด้วยเหรองั้นตนต้องลองเปลี่ยนดูบ้างเสียแล้วชีวิตระดาดีอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนหรอกพี่โทรมาบอกแค่นี้แล้วค่อยคุยกันนะจ๊ะเดี๋ยวค่ะตกลงพี่สนย้ายไปอยู่จังหวัดอะไรคะเฟื่องระดารีบถามแต่สร้อยสนตัดสายไปแล้วทายเดินเข้ามาได้ยินแว่วๆเขาชะงักถามอย่างดีใจว่ากำลังคุยกับคุณสนอยู่เหรอเฟื่องระดาบอกว่าใช่แต่พี่สนวางสายไปแล้วไทยดีใจรีบถามว่าคุณสนย้ายไปทำงานที่ไหนเธอรู้หรือเปล่าฉันกำลังจะถามแต่พี่สนวางสายไปก่อนตอบแล้วเห็นไทยผิดหวังคุณมีอะไรกับพี่สนหรอคะพอดีฉันเพิ่งรู้ว่าคุณสนลาออกจากโรงแรมโทรหาก็ติดต่อไม่ได้คุณสนยังใช้เบอร์เดิมอยู่หรือเปล่าไทยมองหน้ารอคำตอบเฟื่องระดาชะงักนึกถึงที่สร้อยสนสั่งว่าอย่าบอกเบอร์โทรตนให้ใครเลยโมเมตอบก็เบอร์เดิมนี่คะพอดีลูกแก้ววิ่งมาหาเฟื่องระดาบอกว่าทำการบ้านเสร็จแล้วชวนพี่ระดาไปเล่นกันจึงเป็นโอกาสให้เฟื่องระดาเลี่ยงไปได้เนียนๆคืนนี้ทันอาบน้ำเสร็จเดินเข้ามาที่ห้องนอนเพื่อให้เฟื่องระดาใส่เสื้อให้เข้ามาแล้วเห็นเฟื่องระดานั่งเหม่อจนเข้าใกล้ก็ยังไม่รู้ตัวเฟื่องระดาทันเรียกเบาๆแต่เธอสะดุ้งเฮือกทันมองยิ้มแซวคิดอะไรอยู่ฉันรอให้เธอใส่เสื้ออยู่นานแล้วนะเฟื่องระดาปฏิเสธว่าเปล่าแล้วใส่เสื้อติดกระดุมให้จนเรียบร้อยทันถามอีกว่ามีเรื่องอะไรเธอบอกว่าไม่มีอะไรอีกเธอโกหกไม่เก่งหรอกนะเมื่อถูกจับพิรุธได้เฟื่องระดาจึงบอกว่าคือน้าสร้อยขอมาอยู่ด้วยค่ะทันบอกว่าคงเหงาเพราะสร้อยสนไปอยู่ต่างจังหวัดบอกว่าก็เอาสิบ้านช่องเราออกจะกว้างขวางห้องก็ว่างอยู่หลายห้องเฟื่องระดาถามว่าทำไมเขาตกลงง่ายจังคราวก่อนก็เรื่องเงินทีนึงแล้วไม่รู้สิฉันรู้แต่ว่าฉันอยากช่วยเธอทุกเรื่องที่เธอขอเธอบอกฉันหน่อยสิว่าทำไมเพราะคุณรู้สึกผิดมั้งคะที่ทำให้พ่อฉันตายเธอยังโกรธฉันเรื่องคุณเฟื่องอยู่ใช่ไหมเฟื่องระดาสายหน้าแทนคำตอบทันถามอย่างไม่แน่ใจว่าจริงเหรอค่ะฉันรู้แล้วว่ามันเป็นอุบัติเหตุทันถามว่าถ้าอย่างนั้นทำไมตอนแรกเธอถึงไม่เชื่อคงเพราะว่าตอนนั้นฉันไม่รู้จักนิสัยที่แท้จริงของคุณฉันก็เลยคิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเพราะความประมาทแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าคุณเป็นคนดีเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นคนดีฉันไม่ใช่เด็กนะคะจะได้ดูคนไม่ออกเห็นทันยิ้มกว้างเธอมองหน้าถามคุณยิ้มอะไรคะ
ทันมองเฟื่องระดาอย่างพิจารณาเฉยคางขึ้นให้มองตนพูดอ่อนโยนใช่เธอไม่ใช่เด็กแล้วจริงๆเฟื่องระดาถามว่าคุณรู้ได้อย่างไรถ้าเธอยังเป็นเด็กเธอคงไม่เขินจนหน้าแดงเวลาอยู่ใกล้ฉันแบบนี้หรอกเฟื่องระดาเขินจนทำตัวไม่ถูกพยายามถอยออกแต่ทันใช้แขนซ้ายโอบกอดกระชับไว้เธอมองหน้าเขาเต็มตาเลยมองกันใกล้ชิดต่างเผยความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในหัวใจออกมาอย่างไม่อาจปิดบังได้แต่พอทันจะก้มจูบเฟื่องระดาได้สติผลักออกอย่างเก้อเขินพูดเสียงประหม่าว่าฉันขอไปดูลูกแก้วก่อนนะคะและปากไว้ว่าจะเล่านิทานให้ฟังแล้วรีบออกจากห้องไปอย่างเร็วเธอคงไม่ได้รู้สึกดีๆกับฉันเหมือนอย่างที่ฉันรู้สึกกับเธอใช่ไหมเฟื่องระดาทันพึมพำอย่างผิดหวังเฟื่องระดาไปเล่าให้การดาฟังอย่างตื่นเต้นสับสนกับความรู้สึกของตนเองการดาถามว่าทำไมถึงไม่ยอมให้ทันจูบล่ะเฟื่องระดาบอกว่าตนกลัวทำไมไม่ใช่แกไม่เคยโดนเขาจูบสักหน่อยก็เพราะฉันเคยโดนเขาจูบมาแล้วนะสิถึงได้กลัวงงว่ะแกจะกลัวอะไรอีกฉันกลัวฉันจะเป็นลมเหมือนวันนั้นอีกอ่ะโถเอ้ยการดาหัวเราะขำมากวันนั้นเขาจู่โจมแกไม่ทันตั้งตัวแกก็เลยตกใจจนเป็นลมแต่เมื่อคืนมันไม่เหมือนกันเขาค่อยๆโอ๊ยไม่อยากจะพูดขนลุกอ่ะถ้าเป็นฉันนะการดาทำท่าทะเลนขำๆแต่เฟื่องระดาไม่ขำด้วยขอเลิกคุยเรื่องนี้ดีกว่าเฉยฉายถามว่าพี่วินไปไหนไม่เห็นเลยตั้งแต่มาการดาบอกว่าพี่วินไปมหาวิทยาลัยอ๋อที่แกบอกว่าเขาติดต่อให้พี่วินไปเป็นอาจารย์ใช่ไหมใช่แต่พี่วินไปเพื่อจะปฏิเสธน่ะเฟื่องระดาแปลกใจถามว่าทำไมพี่วินจะกลับไปเรียนต่อแล้วอ้าวก็ไหนบอกว่าจะมาอยู่เมืองไทยเลยไม่ไปเรียนแล้วไงก็อกหักแล้วนี่เลยไม่รู้จะอยู่ไปทำไมเฟื่องระดาฟังแล้วอึ้งไม่สบายใจมาก เมื่อกวินเป็นส่งเฟื่องระดาเขาคุยร่าเริงมาตลอดทางเขาถามว่าวันนี้ทำไมยายตัวร้ายไม่มาส่งระดาด้วยเธอบอกว่าตนไม่ให้มาเองกวินมองหน้าอย่างแปลกใจเฟื่องระดารีบพูดต่อจริงจังว่าเพราะระดาอยากคุยกับพี่วินตามลำพังกวินตกใจถามว่ามีอะไรหรือเปล่าเฟื่องระดาพูดขำๆว่าทำไมต้องทำท่าตกใจขนาดนั้นด้วยคะระดาไม่ปล้ำพี่วินหรอกค่ะ ทั้งสองหัวเราะขำไปด้วยกันกวินเลยชวนไปนั่งคุยกันดีไหมถามว่าระดาต้องโทรบอกคุณทันก่อนหรือเปล่าเธอตอบว่าสบายๆว่าไม่ต้องหรอกทันรอเฟื่องระดาอยู่ใจพะวักพะวงแต่ทำเป็นสอนการบ้านลูกแก้วจนดวงใจเร่งให้ไปอาบน้ำตนจะดูแลลูกแก้วเองทันจึงบอกลูกแก้วว่างั้นพ่อไปอาบน้ำก่อนนะพอทันออกไปแล้วสาบ่นกับดวงใจว่าป้าเนี่ยไม่รู้งานเลยไปไล่คุณทันทำไมคุณทันคงจะรอให้คุณครูระดามาอาบน้ำให้หรือเปล่าจริงด้วยฉันลืมไปว่าคุณทันมือเจ็บว่าแต่ทำไมคุณครูระดายังไม่กลับมาอีกนะดวงใจชะเง้อมองไปที่หน้าบ้านอย่างเป็นห่วงกวินกับเฟื่องระดาไปนั่งคุยกันที่ร้านกาแฟเฟื่องระดาขอโทษเขากวินถามว่าขอโทษพี่ทำไมระดาไม่ได้ทำอะไรผิดกับพี่สักหน่อยผิดสิคะระดาทำให้พี่วินเสียใจทั้งที่พี่วินดีกับระดามาตลอดกวินหัวเราะบอกว่าที่ผ่านมาตนเป็นฝ่ายรักระดาข้างเดียวพูดแมนๆว่าถึงพี่จะต้องเสียใจมันก็ไม่ใช่ความผิดของระดาขอบคุณค่ะระดาดีใจนะคะที่พี่วินตัดใจเลิกรักระดาได้ใครบอกล่ะว่าพี่จะเลิกรักระดาพี่ยังคงรักระดาต่อไปแบบนี้เฟื่องระดาบอกว่าอย่าเลยมันไม่มีประโยชน์กวินมองอย่างเอ็นดูบ่นเบาๆแปลกจังแฮะเด็กคนนี้การที่พี่ชายจะรักน้องสาวมันต้องหวังผลประโยชน์อะไรด้วยเหรอพี่วินเฟื่องระดาอุทานอย่างตื่นเต้นตื้นตันใจกวินพยักหน้าให้ทั้งสองยิ้มให้กันอย่างมีความสุข